วันนี้วันแม่ต้องถามพระอาจารย์นะวันนี้หรือเปล่าจำวันที่ไม่ได้ไม่รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันแม่คณะสงฆ์ก็ให้พระนะทุกวัดจัดเจริญพระพุทธมนต์หลังจากทำวัดเย็นทุกวัดเราก็ตอนเย็นนั้นก็จะเจริญพระพุทธมนต์นะแต่ว่าพวกเราไม่ได้อยู่แล้วเราอยู่วัดถึง4 โมงเย็นทำวัดเย็นนั้น4 โมงครึ่งหลวงพ่อเกิดมานะก็เห็นท่าน2 องค์เนี่ยเป็นหลักของบ้านเมืองมาแต่ไรในหลวงกับสมเด็จเห็นข่าวของท่านทุกวันดูข่าวสร้างคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองมากมายตลอดชีวิตจนท่านอายุเยอะทำงานไม่ไหวมันเป็นเวลาที่คนรุ่นหลังต้องสืบทอดปณิธานของท่านช่วงที่ท่านขึ้นมาครองราชย์มีปัญหาใหญ่ๆหลายตัวตั้งแต่สงครามโลกหลวงพ่อมาเกิดหลังสงครามโลก10 ปีเนี่ยเรามีบุญนะเราไม่ต้องวิ่งลงหลุมหลบภัยแต่บ้านเมืองตอนนั้นผู้คนยังอดอยากยากจนมากผลกระทบมาจากสงครามคนลำบากมากแล้วเกิดแตกแยกด้านลัทธิอุดมการณ์สู้กันในหลวงท่านไม่ได้ไปสู้เรื่องอุดมการณ์ท่านอยู่เหนือการเมืองแต่ท่านต่อสู้กับความยากจนของคนเป็นคนท่านฉลาดนะท่านมองปัญหาได้ทะลุปลุกโปร่งที่ท่านมองปัญหาได้ดีกว่านักการเมืองกว่าข้าราชการเพราะท่านอยู่เหนือผลประโยชน์นักการเมืองมันก็มองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองผลประโยชน์จากการเลือกตั้งอะไรท่านมองปัญหาของบ้านเมืองถึงรากเหง้าเลยแต่เดิมคนยากคนจนบางคนก็แค่ว่าเอาของไปแจกอะไรท่านไม่ได้มองอย่างนั้นมองว่าทำยังไงเขาจะพึ่งตัวเองได้จะเลี้ยงตัวเองได้เขาไม่มีความรู้ให้ความรู้เขาไม่มีที่ทำกินนะก็จัดสรรที่ดินเขาไม่มีน้ำก็ทำฝนเทียมทำเขื่อนทำอะไรสิ่งที่สร้างไว้นะทำให้บ้านเมืองมันเจริญมาถึงวันนี้ได้ความเป็นอยู่ของผู้คนก็ดีขึ้นเด็กรุ่นหลังเนี่ยมันเกิดมาในยุคที่พ่อแม่ไม่ลำบากแล้วมันก็เลยสบายไม่รู้หรอกว่าคนรุ่นก่อนนะต่อสู้สร้างบ้านสร้างเมืองมายากลำบากขนาดไหนมองแบบเด็กๆไอ้โน่นดีไอ้นี่ดีก็น่าสงสารนะเด็กเมื่อโดนหลอกมาทุกยุคทุกสมัยแล้วเป็นเครื่องมือในวันแม่นะเราก็คิดถึงคุณของท่านช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองจนบ้านเมืองเราพัฒนาตอนนี้ก้าวหน้ามากนะในช่วง8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับนำบางอย่างนะดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกาหลายเรื่องเลยไอ้ความสุขสบาย
ความเจริญรุ่งเรืองที่มีมาในวันนี้มันมาจากรากฐานความยากลำบากของคนรุ่นก่อนๆนี่พวกเราชาวพุทธเราก็ไม่ลืมบุญคุณของผู้ที่มีคุณแล้วก็ระลึกถึงท่านวันนี้เราก็มาฟังธรรมนะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาน้อมถวายบุญกุศลให้ทั้งสองพระองค์ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีกตเวทีเราทำได้เราต้องทำกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนคุณท่านตอบแทนคุณท่านด้วยการทำตัวให้ดีเป็นลูกที่ดีเป็นลูกของแผ่นดินให้เราฟังธรรมนะฟังแล้วให้จิตมันเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาแล้วก็น้อมถวายกุศลแก่ทั้งสองพระองค์ที่สร้างบ้านสร้างเมืองมาด้วยความยากลำบากจริงบ้านเมืองตอนนั้นมันอยู่ในจุดที่หายนะพังพินาศไปหมดในเวลา80 ปีขึ้นมาถึงจุดนี้ไม่ได้ฟลุกไม่ได้บังเอิญขึ้นมาด้วยการทำงานที่ทุ่มเทของคนแต่ละรุ่นที่ผ่านมาอีกเรื่องหนึ่งหลวงพ่ออนุโมทนานะกับทีมงานที่ช่วยหลวงพ่อทำงานเผยแพร่สื่อออกไปมากมายโดยที่เราไม่ได้รับผลประโยชน์ทางวัตถุเราทำด้วยใจที่อยากตอบแทนบุญคุณของพระพุทธเจ้าทำด้วยใจกรุณาอยากให้คนอื่นที่ได้ยินได้ฟังธรรมะสามารถลดความทุกข์ของตัวเองลงได้สื่อที่ออกไปนะมีผลมากนะหลวงพ่อเห็นเพราะว่าออกไปข้างนอกไปที่วัดต่างๆบางทีก็เห็นมีพระเข้ามาหานะเห็นหน้าเราก็รู้แล้วว่าดู YouTube มาเมื่อวานก็มีนักศึกษาชมรมพุทธที่หนึ่งมาหลาย10 คนเห็นหน้าก็รู้คนไหนเคยดู YouTube ไปฟังซีดีหลวงพ่อเห็นแล้วรู้เพราะหน้าตาของคนปฏิบัติถูกกับหน้าตาของคนปฏิบัติไม่ถูกไม่เหมือนกันหน้าตาของคนปฏิบัติกับหน้าตาของคนไม่ปฏิบัติก็ไม่เหมือนกันนะคนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติหน้าตาไม่เหมือนกันคนปฏิบัติถูกกับปฏิบัติไม่ถูกก็หน้าตาไม่เหมือนกันเห็นคนที่ตั้งใจฟังซีดีดู YouTube เขามีพัฒนาการที่เขารู้สึกได้ด้วยตัวของเขาเองหลายคนรู้สึกนะว่าโลกนี้มันอยู่ห่างออกไปแต่เดิมเราคลุกอยู่กับโลกวุ่นวายอยู่กับโลกตลอดเวลาเราไม่เห็นทางออกจากโลกต้องจมอยู่กับความทุกข์นั้นก็ตามกันไปนะมีพฤติกรรมเรียนแบบเกิดมาคนอื่นเขาเรียนหนังสือเราก็พยายามเรียนหนังสือเขาทำมาหากินเราก็ทำมาหากินเขามีครอบครัวเราก็มีครอบครัวก็ชีวิตลุ่มๆดอนๆไปงั้นมันไม่มีทางออกที่ดีกว่านั้นจนวันหนึ่งได้ยินได้ฟังธรรมะเรารู้ว่าเรามีทางออกจากกองทุกข์โลกนะมันเป็นทุกข์คนจำนวนมากก็เห็นอยู่พวกที่มีปัญญาก็สามารถเห็นนะว่าโลกนี้มันทุกข์จริงแต่มันไม่รู้วิธีออกจากกองทุกข์
อย่างคนในศาสนาอื่นนะเขาก็มีความทุกข์เขารู้ว่าชีวิตมันทุกข์เขาก็หาทางออกจากกองทุกข์ด้วยวิธีต่างๆอย่างเขาเห็นว่าคนมันเบียดเบียนกันนะเพราะมันมีตัวตนมากยึดถือในตัวตนมากเขาก็พยายามละความเป็นตัวตนด้วยการทำความดีทำสิ่งที่ดีๆโดยมอบความจงรักภักดีให้พระเจ้าถือว่าทำดีนะเป็นเจตนารมณ์ของพระเจ้าพระเจ้าสอนให้เรารักมนุษยชาติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือวิธีที่พยายามลดละเซลล์ลดละอัตตาตัวตนมันก็ดีเหมือนกันนะดีกว่าคนไม่มีศาสนาหรือบางคนเขาก็เชื่อเขารู้นะว่าตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่รู้ลึกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพวกแรกเห็นโลกเป็นทุกข์แต่ไม่มีทางออกนะก็เลยคิดว่าชีวิตเนี่ยมันถูกเทพเจ้าลิขิตมางั้นเราพยายามทำดีเพื่อให้เทพเจ้าพอใจแล้ววันหนึ่งเราได้ไปอยู่กับเทพเจ้านี่พวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งไม่สนใจเทพเจ้าไม่ใช่มีเฉพาะศาสนาพุทธนะศาสนาอื่นก็มีไม่สนใจเทพเจ้าคิดว่ามนุษย์น่ะต้องช่วยตัวเองให้ได้ก็คิดเขาดูออกไปว่าอะไรทำให้เกิดทุกข์เพราะว่าตัณหาทำให้เกิดทุกข์เนี่ยรู้อย่างนี้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้วิธีละตัณหาก็ใช้วิธีปฏิเสธตัณหาทรมานกายปฏิเสธตัณหาหรือใช้วิธีหนีโลกนั่งเข้าฌานหนีโลกหนีจากกองทุกข์ด้วยกันหนีโลกไปพวกปฏิเสธตัณหามีลัทธิอันเนี้ยเกิดมาก่อนพระพุทธเจ้าอีกทรมานตัวเองคล้ายๆธรรมชาติของเรารักสุขรักสบายรักสวยรักงามก็ทำให้มันไม่สุขไม่สบายไม่สวยไม่งามเอาขี้เถ้านะ ขี้เถ้าเผาศพอะไรเงี้ยมาทาเนื้อทาตัวนะให้มันดูสกปรกเราจะได้ไม่ยึดถืออะไรนั้นหรือทรมานอดข้าวอดน้ำนะคนทรมานจนตัวเองตายนะตายด้วยความอิ่มอกอิ่มใจว่าเนี่ยเราได้ต่อสู้กิเลสเข้มแข็งนี่พระพุทธเจ้าท่านก็รู้ว่าโลกเป็นทุกข์รู้ว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แต่ที่ท่านเหนือกว่าคนอื่นคือท่านรู้วิธีละตัณหาตัณหามันมีรากเหง้ามาจากอะไรนะตัวความอยากรากเหง้าของตัณหาคืออวิชชาอวิชชาก็ผลักดันให้เกิดตัณหาตัณหาผลักดันให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็คือตัณหาที่มีกำลังแรงกล้าก็กลายเป็นอุปาทานที่จริงมันก็คือโลภะเจตสิกเหมือนกันกับตัณหานี่ตัวตัณหานะเกิดจากอวิชชาอาวิชชาเป็นตัวโมหะเพราะฉะนั้นในบรรดากิเลสนะโลภะโทสะโมหะเนี่ยตัวโมหะเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของกิเลสตัวโลภะเป็นลูกของกิเลสนี่โลภะเกิดแล้วไม่ได้รับการสนองก็เกิดโทสะโทสะก็เลยเป็นหลานของกิเลสเนี่ยตระกูลของกิเลสนะมีโมหะเป็นต้นตอมีโลภะเกิดขึ้นก็เลยมีโทสะเกิดขึ้นเรียงเข้าแถวมาเป็นสายโซ่ของกิเลสพระพุทธเจ้าสอนนะท่านสอนให้ละที่ต้นเหตุอย่างเราอยากละทุกข์ละที่เหตุของทุกข์คือตัณหา
นี่การละตัณหาจะทำยังไงเห็นไหมศาสนาอื่นก็มีละตัณหาแต่ท่านวิเคราะห์ต่อไปอีกเหตุของตัณหานะคืออวิชชาอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักสมุทัยไม่รู้จักนิโรธไม่รู้จักมรรคไม่รู้กิจคือหน้าที่ต่อทุกข์ไม่รู้กิจคือหน้าที่ต่อสมุทัยไม่รู้กิจคือหน้าที่ต่อนิโรธไม่รู้กิจคือหน้าที่ต่อมรรคเนี่ยเราไม่รู้สิ่งเหล่านี้พวกนี้แหละเป็นอวิชชาเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามพัฒนาตัวเองสร้างวิชาขึ้นมาสิ่งที่จะทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ก็คือความรู้ถูกความเข้าใจถูกคือตัววิชาหรือตัวสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือความรู้ถูกความเข้าใจถูกเราต้องพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาเบื้องต้นเราก็ต้องเรียนรู้สัมมาทิฏฐิในภาคทฤษฎีซะก่อนคืออาศัยพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอาศัยคำสอนของพระสาวกที่ดีๆมีรากฐานก็อยู่ในพระไตรปิฎกมีทั้งคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระสาวกแล้วอาศัยสิ่งเหล่านี้บางทีอาศัยแค่นั้นเรายังหาทางปฏิบัติไม่ถูกคนอื่นอาจจะหาถูกแต่หลวงพ่อหาไม่ได้หลวงพ่อโง่พระไตรปิฎกอ่านนะไม่ใช่ไม่อ่านหลายรอบแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มลงมือปฏิบัติยังไงจนมาเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนให้รู้จักจิตตัวเองพอเรามีจิตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ที่จิตนั่นทุกข์อย่างร่างกายเป็นทุกข์ถ้าจิตไม่เข้าไปหยิบไปช่วยจิตก็ไม่ทุกข์ถ้าจิตมันโง่ไปยึดถือในร่างกายมันเป็นตัวทุกข์จิตมันก็ทุกข์ด้วยเนี่ยหลวงพ่อก็อาศัยแนวทางที่หลวงปู่ดูลท่านสอนมานะให้เรียนรู้จิตตัวเองก่อนว่าจิตเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธานของธรรมะทั้งปวงพอเรารู้จักจิตตัวเองเราก็เริ่มเรียนรู้ทุกข์ได้ชัดเจนสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือรูปนามหรือขันธ์ห้านั่นเองตัวร่างกายว่าดูมันเป็นทุกข์ไหมดูของจริงไม่ใช่คิดเอาตัวเวทนามันเป็นทุกข์ไหมตัวสังขารมันเป็นทุกข์ไหมตัวสัญญาทุกข์ไหมตัวจิตคือตัววิญญาณทุกข์ไหมค่อยๆรู้ค่อยๆเรียนไปนะสติระลึกรู้อะไรนะจะรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตามถ้าสติระลึกรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางคือจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องปัญญามันถึงจะเกิดเพราะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาพอจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางสติระลึกรู้กายมันก็เห็นความจริงของกายนี่เรียกว่าเรารู้ทุกข์ความจริงของกายคือความไม่เที่ยงการถูกบีบคั้นการบังคับไม่ได้ความจริงของเวทนาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันความจริงของสัญญาความจำได้หมายรู้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างสัญญานะบางทีเราก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้บางทีนึกนะคนนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้พอเลิกนึกแล้วก็จำได้มันไม่ได้อยู่ในอำนาจเรานะสัญญาสังขารก็เหมือนกันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตหรือตัววิญญาณที่เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตัวอื่นนะตัวรูปตัวเวทนาตัวสังขารตัววิญญาณนะดูง่ายนะว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ตัวสัญญาเนี่ยดูยังไงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหลวงพ่อเคยสงสัยนะมีวันหนึ่งนะนั่งเลิกงานแล้วนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามา
จะกลับมาบ้านที่เมืองนนท์นั่งเรือสบายกว่านั่งรถนั่งเรือนะใจก็นึกนะสัญญามันเป็นอนัตตาอย่างไงสัญญาก็ได้แค่อนุมานนะว่าบางทีมันก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจพอขึ้นจากเรือมานะเดินมาจะมาต่อรถเมล์เดินมาระหว่างเดินมายังไม่ถึงป้ายรถเมล์นะจิตรวมปุ๊บลงไปเลยนะดับความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดเลยเหลือแต่จิตอันเดียวแล้วพอจิตมันเคลื่อนออกมาหน่อยหนึ่งมันรู้สึกถึงร่างกายมีกายแล้วมีความรู้สึกนะมีความคิดเกิดขึ้นแต่มันไม่มีสัญญาเกิดขึ้นให้ดูนะสัญญามันตอบโจทย์ให้ดูนะในขณะนั้นเราไม่รู้นะว่าเราคือใครเนี่ยมันไม่มีสัญญากระทั่งว่าเราคือใครจำไม่ได้นะไม่ใช่สมองเสื่อมนะแต่จิตมันแสดงให้ดูมันสอนให้ดูเวลาเราภาวนานะเราติดขัดสงสัยอะไรบางทีจิตมันสอนธรรมะให้ดูหลวงพ่อสงสัยว่าสัญญามันเป็นอนัตตาอย่างไงมันก็เลยดับขันธ์ทั้งหมดเลยเหลือแต่จิตดวงเดียวนะแล้วก็กลับมามีขันธ์แล้วสัญญามันไม่ทำงานสัญญาจริงๆมันทำงานนะแต่มันไม่สามารถหมายรู้ได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือใครมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมันจะไปไหนไม่รู้เลยสักอย่างไม่รู้เลยหลวงพ่อไม่ได้ตกใจเมื่อจิตเราฝึกสมาธิชำนิชำนาญแล้วทำอะไรไม่ถูกไม่ตกใจถ้าตกใจสติแตกหลวงพ่อก็ยืนเฉยๆในเมื่อยังไม่รู้ว่าเราจะไปไหนก็ยังไม่ต้องไปนะยืนนิ่งๆหลบทางให้คนเขาเดินไปมาแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะรู้สึกตัวไปเรื่อยๆสุดท้ายสัญญาณก็ผุดขึ้นมานะว่าเราเป็นใครชื่ออะไรนะเรากำลังจะไปไหนจะไปอย่างไรอะไรเนี่ยผุดขึ้นมาเลยเห็นเลยโอ้สัญญาณเนี่ยนะมันก็เป็นอนัตตาจริงๆนะไอ้สัญญาไม่เที่ยงเช่นจำได้จำไม่ได้ไอ้นี่ดูง่ายไอ้นี่มันดับไปหมดเลยนะแล้วพอมันผุดขึ้นมาแล้วมันไม่แปลอะไรเลยมันไม่หมายรู้อะไรเลยก็เลยเห็นโอ้ทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาสังขารวิญญาณนะล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เนี่ยวิธีเรียนของหลวงพ่อนะดูจากของจริงนะดูจากของจริงเอาพอดูไปเรื่อยๆนะไม่นานหรอกก็เข้าใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเป็นของที่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปรูปนี้ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเช่นรูปหายใจออกอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับรูปหายใจเข้าอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับรูปยืนอยู่ชั่วคราวก็ดับรูปนั่งรูปนอนนะเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับรูปเคลื่อนไหวอยู่ชั่วคราวก็ดับรูปหยุดนิ่งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับความสุขในรูปในกายเกิดขึ้นแล้วก็ดับความทุกข์ในกายเกิดขึ้นแล้วก็ดับความสุขในใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับความทุกข์ในใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับความเฉยๆในใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับความจำได้หมายรู้จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสนะจำสิ่งที่กระทบร่างกายจำธรรมารมณ์นะเกิดขึ้นแล้วก็ดับมันมีแต่ของที่เกิดดับ สัญญากุศลเกิดแล้วก็ดับโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็ดับความปรุงแต่งที่ไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศลเกิดแล้วก็ดับวิญญาณคือจิต
จิตที่รู้อารมณ์ทางตาเกิดแล้วก็ดับจิตที่รู้อารมณ์ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเกิดแล้วก็ดับนะเนี่ยพอจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางแล้วก็สติระลึกรู้รูปมันก็เห็นความจริงของรูปรูปเป็นของเกิดดับไม่มีตัวตนที่แท้จริงไม่มีสิ่งที่เป็นอมตะในรูปเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นกลางสติระลึกรู้เวทนานะก็เห็นเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีสิ่งที่เป็นอมตะเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นกลางสติระลึกรู้สังขารสัญญาความจำได้หมายรู้ก็เห็นนะสัญญาก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์มีขึ้นมาแล้วก็ดับไม่อยู่ในอำนาจบังคับเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปนะไม่มีตัวมีตนสัญญาไม่มีตัวมีตนเหมือนรูปเวทนาสัญญาล้วนแต่ไม่มีตัวมีตนสังขารความปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายจิตจะดีหรือจิตจะชั่วถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางกุศลเกิดขึ้นสติระลึกรู้ก็จะเห็นนะกุศลเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีตัวตนอะไรถ้าจิตตั้งมั่นเป็นกลางอยู่อกุศลเกิดขึ้นสติระลึกรู้อกุศลดับทันทีปัญญาก็เกิดอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีตัวตนที่แท้จริงไม่มีอมตะไม่มีอะไรที่เป็นอมตะกระทั่งจิตเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวเป็นผู้ไปดูรูปเป็นผู้ไปฟังเสียงเป็นผู้ไปดมกลิ่นเป็นผู้ไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายหรือไปรู้ธรรมารมณ์ทางใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้นกระทั่งจิตผู้รู้เองก็เกิดแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนอมตะไม่มีอมตะมีอันเดียวอมตะนครอะไรอย่างเงี้ยนะอมตะจริงๆไม่มีงั้นศาสนาพุทธนะไม่แสวงหาอมตะแบบนั้นแต่เราแสวงหาอมตะธรรมอมตะธรรมก็คือพระนิพพานนิพพานเป็นอมตะนอกเหนือจากนิพพานนะไม่อมตะล้วนแต่ของเกิดดับทั้งสิ้นกระทั่งอริยมรรคก็เกิดดับอริยผลก็เกิดดับมีแต่นิพพานนะไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะอย่างเดียวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะไม่มีอมตะมีแต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับการที่เราฝึกจนจิตเราตั้งมั่นแล้วก็มีสติระลึกรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วแต่สติจะระลึกอะไรไม่ว่าสติจะระลึกอะไรถ้าระลึกด้วยจิตที่ตั้งมั่นให้เป็นกลางปัญญาก็จะเกิดก็จะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปไม่มีสิ่งที่เป็นอมตะไม่ควรยึดถือไปยึดถือของที่ไม่ยั่งยืนมันไม่ได้ประโยชน์อะไรมันยึดไว้ไม่ได้อย่างเรายึดถือร่างกายเราเนี้ยนะมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันยึดไว้ไม่ได้ถึงเวลามันก็แก่ถึงเวลามันก็เจ็บถึงเวลามันก็ตายมันยึดไม่ได้ความสุขทั้งหลายที่เราแสวงหากันทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยทั้งชีวิตเพื่อหาความสุขความสุขเองก็เป็นของที่ไม่ยั่งยืนยึดถือเอาไว้ไม่ได้เพราะฉะนั้นที่เราทุ่มเทเรี่ยวแรงตลอดชีวิตวิ่งหาความสุขนะเราก็ยังหลงเงานะหลงจะละไขว่คว้าสิ่งซึ่งมันไม่มีอยู่จริงมีก็มีแบบไม่ยั่งยืนความสุขที่ยั่งยืนไม่มีนะในโลกความสุขที่ยั่งยืนมีอันเดียวนะคือในพระนิพพานนอกนั้นไม่มีความสุขที่ยั่งยืนเลยเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปนะมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางตัวนี้ตัวสำคัญนะเป็นตัวแก่นเลยถ้าเราไม่มีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเราเดินปัญญาไม่ได้จริงสติระลึกรู้กายเช่นเห็นท้องพองท้องยุบเราก็คิดว่าท้องพองท้องยุบมันก็ท้องเราอีกแหละหรืออย่างมากก็คิดว่านี่ไม่ใช่ท้องเราแต่เชื่อไหมว่านี่ไม่ใช่ท้องเราไม่เชื่อหรอกนะไม่เชื่อจะเชื่อได้นะจิตต้องทรงอัปปนาสมาธิแล้วไปเห็นนะถึงจะเชื่อได้เวลาที่เกิดอริยมรรคแล้วจิตไปเดินปัญญาในอริยมรรคทำไมปัญญาที่มันเดินในอริยมรรคนะมันถึงมีพลังมาก
ที่มันมีพลังมากเพราะมันมีกำลังของอัปปนาสมาธิหนุนหลังอยู่นะปัญญาที่เกิดในสมาธินั้นมีกำลังแก่กล้านะทั้งที่เรื่องเดิมแหละอย่างอยู่ข้างนอกเนี่ยนะเราเห็นทุกอย่างเกิดดับนะแต่มันล้างกิเลสไม่ได้แต่พอจิตมันมีกำลังพอน้ำรวมเข้าอัปปนาสมาธิแล้วไปเห็นความเกิดดับเท่านั้นเองนะมันวางเลยนะมันรู้เลยยึดไม่ได้นั่นในตัวสัมมาสมาธิตัวสำคัญนะสัมมาสมาธิเบื้องต้นที่เราฝึกเนี่ยมันเป็นคณิกาสมาธิก็จริงนะแต่ถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าถึงจุดหนึ่งนะมันจะเข้าอัปปนาสมาธิอัตโนมัติพระอรหันต์ส่วนใหญ่นะเป็นสุขวิปัสสกะส่วนใหญ่เลยเป็นสุขวิปัสสกะคือไม่ได้มีฤทธิ์ดีเดชไม่ได้เข้าฌานมาก่อนอาศัยการเจริญสติเป็นขณะเนี่ยแต่ตอนที่บรรลุพระอรหันต์นะจิตเข้าอัปปนาสมาธิอย่างต่ำที่สุดเข้าปฐมฌานเข้าได้ถึงฌานที่8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เป็นรูปฌาน5 6 7 8เป็นอรูปฌานมีอย่างละ4เวลาที่อริยมรรคเกิดนะจิตจะต้องเข้าฌานแล้วความรู้ความเห็นที่เกิดในฌานนั้นนะมีกำลังกล้าแข็งแรงมากถึงล้างกิเลสในส่วนลึกลงได้ล้างสังโยชน์ล้างอนุสัยได้อันนั้นถึงวันหนึ่งพวกเราก็จะไปถึงนะถ้าพวกเราพยายามฝึกข้อที่1มีศีล5ข้อที่2ทำในรูปแบบไม่ละเลยการทำในรูปแบบก็คือทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไว้จิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันฝึกอย่างนี้เวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรมีสติกำกับไปเรื่อยๆตาเห็นรูปจิตเรามีความเปลี่ยนแปลงเรารู้ทันหูได้ยินเสียงจิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรารู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดเนี่ยจิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรารู้ทันเช่นเราคิดถึงเรื่องที่ไม่ดีจิตเราเปลี่ยนแปลงคือเกิดโทสะเราก็รู้เนี่ยคอยรู้ทันนะรู้เรื่อยๆการปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็คือเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นที่จิตให้รู้ทันที่จิตไม่ใช่รู้ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะให้ตัดตรงเข้าที่จิตเลยอันนี้เหมือนที่เนนสอนพระโพธิละเคยเล่าหลายทีแล้วนะเนนชี้ให้พระโพธิละดูว่าในจอมปลวกเก่าๆเนี่ยมีเหี้ยตัวหนึ่งนะเข้าไปขุดรูอยู่ในจอมปลวกแล้วจอมปลวกเนี่ยมีรูอยู่6รูเหี้ยเข้าออกได้ทุกรูเลยถ้าเราอยากจับเหี้ยตัวนี้ได้เราให้ปิดซะ5รูแล้วเฝ้าอยู่รูเดียวปิดอยู่5รูหมายถึงตาหูจมูกลิ้นกาย5 อันตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์ช่างมันเราเฝ้าอยู่ที่จิตดวงเดียวนะแล้วเราจะจับเหี้ยได้แล้วเพราะว่าแหมมันเหี้ยจริงๆนะไอ้ที่เราว่าเราดีจริงๆไม่ใช่หรอกนะจริงๆเราเป็นระดับตัวเงินตัวทองทั้งนั้นแหละเนี่ยเฝ้าดูจำได้ไหมข้อที่1ถือศีล5นะต้องถือศีลถ้าไม่ถือศีลเวลาเราเจริญวิปัสสนาแล้วเราจะล้มละลายเพราะตอนเราเจริญวิปัสสนาเราจะไม่บังคับกดข่มจิตถ้ากิเลสเกิดแล้วเราไม่มีศีลกั้นไว้นะแล้วมันทำชั่วได้เต็มที่เลยนะเพราะเราไม่มีการกดข่มบังคับจิตเพราะฉะนั้นฝึกถือศีล5ตั้งใจรักษาศีล5ไว้ทุกวันทำในรูปแบบเพื่อเพิ่มกำลังของสมาธิวิธีเพิ่มกำลังสมาธิก็คือรู้ทันจิตไว้จิตจะมีกำลังขึ้นมาทำไมจิตมีกำลังเพราะจิตนะถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยมันจะวิ่งตลอดเวลาวิ่งไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่เคยหยุดพักจิตที่วิ่งพล่านไปเหมือนหมาบ้าถูกน้ำร้อนนะวิ่งไปเรื่อยๆนะ
มันก็หมดแรง นี่ถ้าเรารู้ทันนะจิตหนีไปเรารู้มันก็เลิกหนีมันก็กลับมาตั้งมั่นจิตถลำไปเพ่งเรารู้เนี่ยมาทำงานนะเกิดการทำงานนะคือการเพ่งเรารู้ทันมันก็เลิกเพ่งจิตมันก็ตั้งมั่นพอมันตั้งมั่นไปเรื่อยๆนะมันก็มีแรงขึ้นมาคล้ายๆมันได้พักจิตของคนทั่วไปไม่เคยได้พักนะวิ่งพล่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งวันทั้งคืนนะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ทันมันวิ่งพล่านเรารู้ทันนะการวิ่งพล่านมันก็ดับถ้าจิตวิ่งพล่านไปด้วยอำนาจของโมหะชนิดที่ชื่ออุทธัจจะฟุ้งซ่านไปพอเรามีสติรู้ทันจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตก็ตั้งมั่นจิตไม่ได้ใช้พลังงานนะจิตก็สะสมพลังงานมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังขึ้นมาจิตก็จะเด่นดวงขึ้นมาพอจิตมีกำลังแล้วคราวนี้ถึงเวลาเจริญปัญญาแล้วเจริญปัญญาทำยังไงสติระลึกรู้รูปก็เห็นความจริงของรูปสติระลึกรู้เวทนาก็เห็นความจริงของเวทนาสติระลึกรู้ความจริงของสังขารสติระลึกรู้สังขารเพื่อเห็นความจริงของสังขารสติระลึกรู้จิตก็เห็นความจริงของจิตความจริงของมันคือไตรลักษณ์จะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณล้วนแต่ไตรลักษณ์ทั้งนั้นพอเห็นอย่างนี้นะเราก็จะรู้เลยรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยยึดไว้ไม่ได้เป็นของไม่ยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นอมตะเลยไปยึดถือของที่ไม่ยั่งยืนนะมาเป็นตัวเรามาเป็นของเรานะเดี๋ยวก็พังไปก็ต้องไปหาใหม่จิตต้องเที่ยวหาที่เกิดไปเรื่อยๆเพราะว่ารูปนามเก่าเนี่ยมันแตกไปเพราะมันไม่ยั่งยืนนั้นจิตเราก็เลยเที่ยวแสวงหาความเกิดเรื่อยๆไปสังสารวัฏก็เลยยาวนานแต่ถ้าเราเรียนรู้ความจริงนะเราก็จะเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือที่เรียกว่าโลกนั่นแหละเอามาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้เป็นของไม่ยั่งยืนไม่ใช่ของอมตะของที่ไม่อมตะเอามาเป็นที่พึ่งไม่ได้หรอกนะเพราะมันแปรปรวนอย่างเรารักผู้หญิงสักคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นที่พึ่งทางใจของเราถ้าเราขาดคนคนนี้แล้วชีวิตเราล้มเหลวอะไรเงี้ยไม่มีใครเป็นที่พึ่งให้เราได้ตลอดกาลกระทั่งร่างกายของเราก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งให้เราได้ตลอดกาลอย่างตอนนี้เรายังหนุ่มสาวแข็งแรงร่างกายนี้ทำมาหากินได้นะทำอะไรอยากทำอะไรก็ทำได้พออายุเยอะขึ้นทำไม่ได้แล้วนอนหายใจเขมวบางคนถึงขนาดจะพลิกตัวเองยังพลิกไม่ได้ถ้าไม่มีใครมาช่วยพลิกให้นะก็เป็นแผลกดทับติดเชื้อตายนะเนี่ยร่างกายนะมันเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้จริงสุขทุกข์ทั้งหลายก็เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้เพราะมันไม่ยั่งยืนกุศลอกุศลทั้งหลายมันก็เป็นที่พึ่งไม่ได้เพราะมันไม่ยั่งยืนนะจิตก็ยังเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้เพราะมันไม่ยั่งยืนแต่การที่เราเห็นนะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปไม่ใช่ของยั่งยืนนะใจมันจะเริ่มเบื่อหน่ายมันเห็นความจริงแล้วก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือพอมันไม่ยึดถือรูปนามก็คือไม่ยึดถือโลกเมื่อมันไม่ยึดถือโลกมันก็พ้นโลกคำว่าพ้นโลกคือคำว่าโลกุตระโลกุตระคือความเหนือโลกความพ้นโลกเราจะพ้นโลกได้ก็เรารู้โลกแจ่มแจ้งคำว่าโลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเราไม่ได้โลกวิทูอย่างพระพุทธเจ้าท่านรู้ละเอียด ของเรารู้อย่างหยาบรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเท่าที่เรารู้ได้พระพุทธเจ้ารู้รูปทุกชนิดรู้เวทนาทุกชนิดรู้สัญญาทุกชนิดรู้สังขารทุกชนิดรู้จิตทุกชนิดนะท่านเป็นสัพพัญญูของเรารู้เท่าที่รู้ได้แค่นี้ก็พอแล้วนะมันก็วางได้เพราะมันเห็นนะทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรานะเป็นของชั่วคราวหมดนะจิตก็วางจิตวางได้จิตก็ขึ้นไปอยู่เหนือโลกนะเรียกโลกุตระโลกุตระแล้วหันมองลงดูที่โลกโลกนี้ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปจะเห็นโลกอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราตั้งอกตั้งใจฝึกตัวเองถือศีล 5ทุกวันทำในรูปแบบทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็คอยรู้ทันจิตตนเองอย่าเพ่งอย่าจ้องแค่รู้ทันจิตจิตหนีไปคิดรู้จิตถลำไปเพ่งรู้เวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันเจริญสติในชีวิตประจำวันก็คือมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็รู้สัมผัสมีใจก็คิดนึกได้ไม่ใช่ห้ามคิดแต่เมื่อกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วจิตใจเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกิดสุขให้รู้เกิดทุกข์ให้รู้เกิดกุศลให้รู้เกิดอกุศลให้รู้หรือจิตไปทำงานทางตาให้รู้ไปทำงานทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจให้รู้รู้เท่าที่รู้ได้ไม่ต้องรู้เยอะอย่างที่หลวงพ่อบอกเอาเท่าที่เรารู้ได้นี่แหละงาน3 ตัวถือศีล 5ทำในรูปแบบแล้วคอยสังเกตจิตตนเองงานที่3คือเจริญสติในชีวิตประจำวันตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นที่จิตให้รู้ทันถ้าทำ3 ประการนี้ได้นะมรรคผลนิพพานไม่อยู่ไกลเราหรอกไม่ได้อยู่ไกลแล้วไม่เกินเอื้อมขอให้ทำให้ต่อเนื่องอดทนฟังธรรมะพอเข้าใจพอรู้หลักแล้วนะสิ่งสำคัญมากนะคืออดทนเก่งชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้กินหรอกเวลาสะสมกิเลสนะสะสมตั้งนานเวลาต่อสู้กิเลสจะสู้แป๊บเดียวเหรอมันทำไม่ได้แต่เวลากิเลสจะเกิดนะเกิดเร็วมากเลยกุศลนะพัฒนาขึ้นมายากลำบากเพราะพวกเรากิเลสเยอะคนชั่วทำกุศลได้ยากคนดีทำกุศลง่ายทำชั่วยากคนชั่วทำอกุศลง่ายทำดียากพวกเราก็ต้องถือว่าเป็นพวกที่ไม่ค่อยดีนะมันถึงเกิดมาในยุคนี้นะเกิดในยุคที่ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นๆนะเราไม่ได้เจออย่างนั้นแล้วได้เจอแต่สาวกปลายแถวสาวกจริงบ้างสาวกปลอมบ้างนะแยกแยะไม่ออกดูไปพวกที่เห่อสาวกเห่อไปเห่อมานะก็พังทลายบางคนมันเชื่ออะไรแปลกๆนะมันก็เห็นมันก็น่าอนาถนะบอกว่าจะฟังแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าจะฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะไม่เอาคำสอนของพระสาวกครั้งพุทธกาลอะไรเงี้ยไม่เอาแต่กลับไปฟังคำสอนของสาวกในปัจจุบันคนเดียวอย่างเงี้ยมันวิกลจริตหรือเปล่ามันเป็นพุทธวจนะหรือเปล่าที่จริงมันก็คือถ่ายทอดผ่านปากสาวกรุ่นนี้ออกมานั่นแหละตีความออกมาเนี่ยภูมิปัญญาของคนนะมันเป็นขนาดนั้นนะถ้าศึกษาคำสอนของพระเจ้าไปดูในพระไตรปิฎกนะหลวงพ่อสอนพระหลวงพ่อเนี่ยตามพระไตรปิฎกไปเลยนะบวชเข้ามาเนี่ยช่วงแรกเลยที่ต้องเรียนคือพระวินัยในพระไตรปิฎกนะเริ่มจากพระวินัยปิฎกนะต่อไปคือพระสุตตันตปิฎกแล้วลงท้ายด้วยอภิธรรมปิฎกเรียนกับหลวงพ่อนะเริ่มต้นเรียนพระวินัยนะตามพระวินัยปิฎกถัดจากนั้นเนี่ยเรียนวิธีทำกรรมฐานอันนั้นแหละคือพระสูตรทั้งหลายนะพระสุตตันตปิฎกนะสอนให้เรารู้วิธีปฏิบัตินะไม่ใช่สอนเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องผีสางเทวดาอะไรเงี้ยไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักคือสอนการปฏิบัตินะเหมือนอย่างครูบาอาจารย์สอนการปฏิบัตินั่นคือตัวสูตรนะตัวพระสูตรแล้วพอลงมือปฏิบัตินะเราเห็นอะไรเราเห็นจิตของตัวเองเราเห็นเจตสิกเช่นสุขทุกข์ดีชั่วนะเราเห็นรูปคือร่างกายจิตเจตสิกรูปนั่นแหละคืออภิธรรมนะคืออภิธรรมเพราะฉะนั้นที่เรียนที่นี่ครบเลยนะเริ่มจากเรียนพระวินัยอันนี้ต้องอ่านต้องฟังนะต้องได้รับการอบรมเพราะมันมีการตีความคล้ายๆกฎหมายเราต้องยึดถือหลักนะตามคัมภีร์นะตามพระไตรปิฎกถัดจากนั้นพอเรียนวินัยแล้วเนี่ยจะต้องเรียนวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติก็ถอดออกมาจากพระสูตรนั่นแหละบางส่วนก็เป็นคำสอนตรงของพระพุทธเจ้าบางส่วนก็เป็นคำสอนที่ขยายความของพระสาวก
ครั้งพุทธกาลอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกนะแล้วถัดจากนั้นเนี่ยคำสอนเหล่านั้นนะเป็นคำสอนของพระอรหันต์นะแล้วผ่านการกลั่นกรองของพระอรหันต์500 องค์นะถึงรวมอยู่ในพระไตรปิฎกไม่ใช่เกิดจากการตีความของปุถุชนคนใดคนหนึ่งนะงั้นเราก็อาศัยคำสอนอย่างนั้นมาดูว่าเราจะลงมือปฏิบัติยังไงหลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกอ่านพระสูตรอ่านอะไรก็ยังจับแก่นของการปฏิบัติไม่ได้อาศัยหลวงปู่ดูลมาบอกให้เรียนรู้เข้ามาที่จิตเราก่อนพอได้จิตของเราตัวเดียวนะอ่านพระสูตรเข้าใจหมดเลยนะธรรมะทั้งหลายยากเย็นแค่ไหนนะอ่านแล้วก็เข้าใจเลยว่าธรรมะทั้งหมดออกไปจากจิตนี่เองแล้วเวลาเราปฏิบัติใช่ไหมเราดูกายดูรูปร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เรื่องของอภิธรรมดูจิตจิตก็เป็นอภิธรรมนะเป็นสภาวะธรรมเป็นปรมัตถธรรมสิ่งที่เรียกว่าปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูปนิพพานที่เราเรียนกันนี่คือจิตเจตสิกรูปก็คือในขันธ์ห้านั่นเองเรียนความจริงของมันแต่เราเรียนอภิธรรมไม่ได้เรียนจากตำราเราเรียนจากภาคสนามเรียนจากของจริงเรียนจากของจริงเลยได้ไหมได้ครั้งพุทธกาลฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าคือฟังพระสูตรแล้วก็ลงมือปฏิบัติก็ดูจากของจริงเลยไม่ใช่ไปนั่งแต่เรียนตำราแล้วท่องตำรานะพระพุทธเจ้าท่านจะเรียกโพธิละใบลานเปล่าเมื่อที่เราเรียนกันนี้นะเรียนถึงอภิธรรมนะเราเรียนเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปนะแล้วถึงจุดหนึ่งจิตก็จะสัมผัสพระนิพพานด้วยตัวของตัวเองวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะว่าจะเทศง่ายๆพระอาจารย์ท่านนั่งอยู่ตรงนี้เทศยากทุกทีเลยเนี่ยนี่ลักษณะของคนชั่วนะมีอะไรก็โทษคนอื่นต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1เห็นกิเลสที่เกิดบ่อยหรือรุนแรงในแต่ละช่วงเดือนจะไม่เหมือนกันกิเลสเกิดได้แทบทั้งวันกับทุกเรื่องทุกคนถ้าไม่ปรุงจิตให้ดีก็ไม่ค่อยมีอะไรดีนอกจากจิตที่สว่างได้ในบางทีส่วนใหญ่จิตมักจะสว่างตอนที่ใช้ชีวิตปกติสบายๆแบบไม่คาดหวังอะไรจิตสว่างที่เห็นนี้เป็นผู้รู้หรือว่าคิดไปเองครับตัวความสว่างไม่ใช่จิตนะมันเป็นของที่จิตไปรู้เข้าจิตเนี่ยคือตัวรู้แต่ตัวรู้ที่ถูกต้องนะสงบสว่างนั้นสว่างมันก็เป็นคุณสมบัติตัวหนึ่งของจิตผู้รู้มันสงบมันสว่างแต่มันยังไม่สะอาดมันสงบมันสว่างด้วยกำลังมันสงบด้วยกำลังของสมาธิมันสว่างคือมันประภัสสอนเพราะเราไม่เข้าไปยุ่งกับมันจิตนั้นโดยตัวมันประภัสสอนมันผ่องใสมันสว่างอยู่แล้วมันเศร้าหมองไปเพราะกิเลสนะนี่อย่างเรานั่งสมาธิไปนะจิตก็สงบนะแล้วก็จิตก็ไม่มีกิเลสอะไรมารบกวนในขณะนั้นจิตก็สว่างนะจิตก็ประภัสสอนสว่างแต่ความสว่างนั้นมันก็ยังไม่ยั่งยืนเราก็ดูไปจิตมันสงบมันสว่างชั่วครั้งชั่วคราวนะแล้วมันก็ไม่เที่ยงขึ้นมาให้ดูคือมันมีกำลังแล้วมันต้องน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะคือไปเห็นความจริงของรูปนามกายใจที่จะเรียกว่าเกิดญาณทัศนะญาณแปลว่าปัญญาทัศนะคือการเห็นมีญาณทัศนะมีปัญญาที่เกิดจากการเห็นความจริงของรูปนามกายใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจิตที่สว่างผ่องใสอะไรนั่นแหละมันตั้งมั่นแต่ถ้ามันสว่างอยู่ข้างนอกไม่ใช่นะอันนั้นของถูกรู้แต่ถ้าจิตมันไม่มีกิเลสลุกรานมันสว่างอยู่ที่ตัวของมันสว่างมีหลายอันนะ
ค่อยๆดูถ้ามันไปสว่างอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะไอ้นี่ไม่ใช่จิตนะสว่างนี้ถูกรู้ไม่ใช่จิตแต่จิตที่เป็นผู้รู้เนี่ยทั้งสงบทั้งสว่างไม่เหมือนกันคนละที่กันของเบอร์หนึ่งมันสว่างอยู่ที่ไหนอะข้างนอกหรือข้างในเบอร์หนึ่งสว่างอยู่ข้างหน้าเบอร์สองสว่างอยู่ที่จิตเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองชูมือยกนิ้วทั้งหนึ่งอ๋อเบอร์หนึ่งทั้งหนึ่งทั้งสองครับฮะทั้งหนึ่งทั้งสองเลยครับก็ยังดีนะถ้ามันสว่างเป็นเบอร์หนึ่งอย่าไปติดมันนะถ้าติดมันเดี๋ยวจะออกรู้ออกเห็นอะไรข้างนอกถ้ามันสว่างอยู่ที่นี่ก็ดูไปมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะสว่างอยู่ที่เบอร์สองนั้นก็ไม่เที่ยงเหมือนกันดีไปฝึกอีกนะใช้ได้นะไปฝึกเอาตรงนี้มีการประคับประคองจิตรู้สึกไหมจิตไม่เป็นธรรมดาถูกเราแทรกแซงมันนิ่งๆผิดความจริงนะอย่าแทรกแซงจิตนะเราอยากรู้ความจริงของจิตเราก็ไม่แทรกแซงจิตนะหลงไปคิดทราบไหมนั่นแหละหลงนะอย่างนั้นหลงไปคิดนั่นแหละทันทีที่รู้ว่าหลงไปคิดรู้สึกไหมจิตสว่างผ่องใสขึ้นมาเองงั้นเมื่อไหร่สติระลึกรู้สภาวะธรรมได้ในขณะนั้นจิตจะสว่างคือมีสมาธิเกิดขึ้นอัตโนมัตินะงั้นถ้าเรารู้ว่าจิตเข้าไปหมุนอยู่อย่างเงี้ยรู้ปุ๊บหลุดออกมานะสว่างเลยนะแต่ไม่ใช่สว่างอยู่ข้างนอกเบอร์สองฝึกในรูปแบบอย่างต่อเนื่องโดยใช้วิปัสสนาดูกายและดูจิตควบคู่กับการฟัง YouTube หลวงพ่ออย่างสม่ำเสมอมีหลายครั้งในตอนกลางวันที่ตกอยู่ในโมหะเมื่อระลึกได้ก็กลับมารู้ตัวสังเกตว่าจะมีสภาวะกลับมารู้ตัวได้เนืองๆมากขึ้นกว่าเมื่อ 3-4 เดือนก่อนก็ดีแล้วและโทสะเบาลงรู้ทันมากขึ้นขอหลวงพ่อแนะแนวทางต่อไปครับรู้อย่างที่มันเป็นนะอย่าบังคับจิตใจตัวเองให้นิ่งตรงนี้บังคับอยู่นิดนึงนะถ้าบังคับใจจะนิ่งๆทื่อๆแข็งๆปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติอย่าเข้าไปแทรกแซงมันเราอยากรู้พฤติกรรมของจิตใจตัวเองเราก็อย่าไปแทรกแซงจิตให้มันนิ่งๆยังแทรกแซงอยู่ปล่อยสิปล่อยได้ไหมเบอร์สองแลบลิ้นสิลืมตาแลบลิ้นจิตตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันรู้สึกไหมตรงนี้ดีนะตรงนี้แหละคือจิตปกติไอ้จิตที่แต่งอย่างนั้นนะไปสร้างภพของนักปฏิบัติประกอบด้วยโมหะซึมๆเข้าไปด้วยไม่ดีอย่าเข้าไปอยู่ตรงนั้นไม่ดีนะอยู่อย่างนี้แหละรู้สึกไว้หลวงปู่สิมท่านเคยสอนหลวงพ่อนะว่ากิเลสอยู่นอกๆนี่กิเลสไม่ได้อยู่ข้างในอย่างนั้นต้องเข้าไปข้างในเบอร์สามเอางี้ดีกว่าขอเบอร์เจ็ดก่อนเบอร์เจ็ดดูจิตเป็นกรรมฐานบริกรรมพุทโธเป็นวิหารธรรมทำในรูปแบบจิตฟุ้งซ่านบ่อยในชีวิตประจำวันหลงนานจิตมีมานะอัตตาเทียบเขาเทียบเราจิตติดกามราคะขอหลวงพ่อชี้แนะกรรมฐานที่เหมาะกับจริตครับที่ฝึกอยู่ใช้ได้แล้วนะเบอร์เจ็ดนะไปทำอีกทำถูกแล้วละแต่ต้องแบ่งเวลานะทำในรูปแบบทุกวันจิตจะได้มีแรงนะทำได้ดีเบอร์สามเบอร์เจ็ดจบแล้วแค่นี้แหละจะได้ไม่เสียเวลาเบอร์สามชีวิตประจำวันมีพุทโธมากขึ้นคอยเก็บความรู้สึกตัวทีละนิดทั้งวันเป็นโมหะจริตจะคอยบริกรรมไว้ตลอดคอยรู้ทันน้ำหนักในจิตใจจะมีความรู้สึกตัวเป็นที่พึ่งรู้ว่าทุกอย่างพึ่งไม่ได้เห็นตัวเราที่บางทีก็เข้าไปจัดการเรื่องต่างๆ
ห้ามไม่ได้จะตั้งใจรักษาศีลห้าทำในรูปแบบมีสติในชีวิตประจำวันไม่ให้ขาดมาถูกทางไหมคะ ถูกนะแต่ปัญญาล้ำหน้าไปนิดนึงไม่ต้องคิดพิจารณาเยอะนะดูความจริงให้เยอะๆเบอร์ 3ปัญญามันล้ำหน้าไปมันคิดนำไปรู้ปัจจุบันไปเรื่อยๆเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างมันไม่ต้องค้นคว้าเยอะค้นคว้ามากจิตจะฟุ้งซ่านมันจะฟุ้งไปในธรรมะเวลาจิตฟุ้งในธรรมะมันมีความสุขนะมีความสุขมันเพลินฟุ้งไปได้ทั้งวันทั้งคืนนะรู้กายลงเป็นปัจจุบันไว้รู้ร่างกายไปเรื่อยๆอย่าทิ้งกายนะไม่งั้นเราจะตะลุมบอลเข้าไปที่จิตมากไปเดี๋ยวมันจะคิดนำไปรู้ลงปัจจุบันไปไม่ต้องคาดคะเนว่ารู้แล้วจะเป็นยังไงจะได้อะไรรู้ธรรมดาเบอร์ 4เบอร์ 4ปฏิบัติในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทธออกโททำก่อนนอนทุกวันจิตหนีไปคิดก็รู้แต่ยังติดเพ่งจ้องลมหายใจอยู่ที่ท้องบ้างอยู่ที่หน้าอกบ้างระหว่างวันทำกับข้าวทำงานบ้านจะรู้สึกตัวเห็นร่างกายขยับบ้างบางครั้งแต่ส่วนใหญ่จะคิดฟุ้งซ่านเยอะยังไม่เข้าใจเรื่องการเจริญปัญญาขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วยค่ะรู้สึกร่างกายให้มากนะร่างกายยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งอะไรเนี่ยคอยรู้สึกให้เยอะๆเลยยังไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญาเอาจิตให้เราทรงสมาธิแข็งแรงก่อนนะจิตตอนนี้สมาธิเรายังไม่พอนะมันยังอ่อนไหวง่ายรู้สึกร่างกายไปแล้วร่างกายที่ควรรู้สึกคือร่างกายที่เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวทำงานไปอะไรไปเนี่ยรู้สึกไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำนะก็เห็นร่างกายนั่งอยู่หายใจไปนะร่างกายเคลื่อนไหวตลอดเวลาจะเคลื่อนไหวด้วยการเปลี่ยนอิริยาบถหรือเคลื่อนไหวด้วยการหายใจมันก็เคลื่อนไหวนั่นแหละจะเคลื่อนไหวด้วยการเปลี่ยนอิริยาบถนะจะดูง่ายกว่านะสำหรับเบอร์ 4นะของหลวงพ่อนะถ้าไปรู้อิริยาบถนะรำคาญรู้สึกยืดยากนะรู้การหายใจแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเบอร์ 3นะที่ฝึกมานะดีนะไม่ใช่ไม่ดีเบอร์ 3นะแต่มันยังฟุ้งไปหน่อยรู้สึกกายไว้เนี่ยเบอร์ 4เวลาเราเห็นลมหายใจนะถ้าจิตเราไหลไปที่ลมให้รู้ทันถ้าจิตหนีไปที่อื่นให้รู้ทันนั่งหายใจไปแล้วรู้ทันจิตไปที่ทำอย่างตะกี้ใช้ได้นะเมื่อกี้นั่งหายใจใช่ไหมถ้าจิตมันไหลไปที่ลมเงี้ยก็รู้เอาจิตมันไหลไปคิดก็รู้เอาฝึกเยอะๆแล้วถึงเวลาทำงานก็ออกมาทำงานเห็นร่างกายทำงานไปเบอร์ 5เรื่องของปัญญาอย่าห่วงมันมากนะสมาธิมันพอสมาธิมันเต็มนะการเจริญปัญญาจะสั้นนิดเดียวเลยถ้าสมาธิไม่พอนะเดินปัญญามันถูลู่ถูกังไปไม่รอดจริงอ่ะมันจะกลายเป็นวิปัสสนูกับกิเลสเบอร์ 5ระหว่างวันภาวนาพุทโธความรู้สึกพุทโธอยู่ตรงกลางอกสลับดูกายเคลื่อนไหวพอดูกายนานๆรู้สึกเหนื่อยเวียนหัวตอนเย็นสวดมนต์นั่งสมาธิกำหนดดูลมหายใจเข้าพุทออกโธหลงไปรู้สึกท้องยุบท้องพองหลงไปคิดเห็นแสงสีขาวตรงกลางสีน้ำเงินขณะนั้นคิดถึงคำสอนหลวงพ่อจึงดูเฉยๆที่ปฏิบัติอยู่ถูกผิดประการใดคะโมหะเยอะนะพยายามกระดุกกระดิกไว้โมหะถ้าเรานิ่งเมื่อไหร่ก็ซึมเมื่อนั้นนะพยายามกระดุกกระดิกพยายามเคลื่อนไหวนะหาอะไรทำไปมีเวลาก็เดินจงกรมเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนรู้สึกนะ
เวลาทำงานบ้านเห็นร่างกายมันทำงานใจเป็นคนรู้สึกเช่นทำงานไปแล้วก็โมโหว่าคนอื่นไม่มาช่วยเราอะไรเงี้ยก็รู้ทันเอาเพิ่มกำลังสมาธิหน่อยนะด้วยการรู้สึกกายนะรู้สึกไปเรื่อยๆนะสมาธิมันจะเพิ่มของพวกเราบางทีใจร้อนนะภาวนาอยากรีบเจริญปัญญาเร็วๆถ้าสมาธิเราไม่พอการเจริญปัญญาเนี่ยไม่มีผลอะไรฟุ้งซ่านมันจะฟุ้งซ่านงั้นจิตเราต้องมีกำลังตั้งมั่นซะก่อนมันถึงจะเจริญปัญญาได้ดีเบอร์หนึ่งหลงแล้วรู้ไหมเบอร์หนึ่งหลงชิดเบอร์หนึ่งหลงยังหลงงงไหมเบอร์หกปฏิบัติในรูปแบบนั่งสมาธิทุกวันวันละ40 นาทีระหว่างวันดูกายเห็นกายเคลื่อนไหวก็รู้สลับกับดูจิตจิตหลงไปคิดรู้ทันบ้างรู้ไม่ทันบ้างจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้ส่วนใหญ่จิตจะฟุ้งซ่านไม่ค่อยสงบขอหลักปฏิบัติเพิ่มเติมครับก็อยู่กับเครื่องอยู่ของเราไปเรารู้ทันจิตไว้จิตมันจะตั้งมั่นมีกำลังขึ้นมาสังเกตไหมตรงที่เราภาวนาเนี่ยจิตเราขยับไปขยับมาจิตมันไหวไปไหวมาดูออกหรือเปล่าเบอร์หกรู้เฉยๆอย่าไปบังคับมันให้นิ่งจุดที่ยังพลาดของเบอร์หกก็คือพยายามไปแทรกแซงจิตนะจะให้จิตมันนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแทรกแซงมันถ้าแทรกแซงเดี๋ยวโมหะมันจะเข้ามานะทำกรรมฐานไปแล้วจิตมันขยับขยื่นอะไรก็รู้ไปอย่างที่มันเป็นตรงนี้เราตรึงจิตไว้นิดหนึ่งรู้สึกไหมอย่าตรึงจิตเอาไว้จิตที่ดีที่สุดคือจิตธรรมดาธรรมดาของจิตนั่นแหละประภัสสอนตรงนี้แกล้งแต่งจิตให้ธรรมดารู้สึกไหมดันออกไปนิดหนึ่งแกล้งแต่งมันจะให้มันดูดีอย่าดูประภัสสอนอย่าไปแต่งมันให้รู้ทันมันเราเข้าไปปรุงแต่งรู้ว่าปรุงแต่งเอาตอนนี้น้อมจิตจะนิ่งลงไปแล้วรู้สึกไหมอย่าน้อมลงไปธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นแหละนะแล้วทำไปเรื่อยๆแล้วจิตจะมีแรงนะมันจะเห็นไตรลักษณ์ได้ตัวนี้หลงไปคิดแล้วทราบไหมเริ่มไม่ธรรมดาอีกแล้วเริ่มซื่อบื้ออีกแล้วรู้สึกเปล่าถอยออกมาอย่างนี้ตรงนี้ถึงจะถูกเข้าไปมุดอยู่ตะกี้ไม่ถูกหรอกเสียเวลานะไปมุดอยู่งั้นเบอร์ 8ยังมีโทสะและความไม่พอใจอยู่มากนิสัยส่วนตัวเป็นคนจริงจังทำให้รู้สึกว่าคลายความจงใจในการปฏิบัติได้ยากขอหลวงพ่อให้คำแนะนำในการปฏิบัติเพิ่มเติมด้วยครับก็อยู่ที่รู้ทันตัวเองว่าจริงจังนะมันหาความทุกข์ให้ตัวเองให้ตัวจริงจังเมื่อเช้ากับเมื่อวานยังคุยกับพระที่เนี่ยมีองค์หนึ่งท่านเป็นคนจริงจังหลวงพ่อก็บอกว่าโอ้ยจริงจังอย่างนี้นะมันยึดดีมันก็ทุกข์นะอย่างเงี้ยวันนี้ท่านก็มาส่งกันบ้านเพราะท่านเห็นแล้วว่ามันยึดแล้วมันก็ทุกข์เองแหละมันก็หนักขึ้นมาแน่นขึ้นมาพอรู้ทันว่ายึดอยู่มันคลายออกนะก็สบายของเรามันยังยึดอยู่มันยังไม่เห็นนะว่ายึดอยู่แล้วมันเป็นทุกข์รู้สึกไหมเรายึดดีนะมันก็ทุกข์นะความยึดนะไม่ว่ายึดสุขยึดทุกข์ยึดดียึดชั่วก็ทุกข์เหมือนกันหมดนะ
ให้เรียนรู้จิตตนเอง จิตมันยึดถือในความคิดความเห็นให้รู้ทันมันยึดทีไรความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีดูอย่างนี้เลยนะเวลาจิตเข้าไปยึดถืออะไรทีไรความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีมันยึดความคิดความเห็นนี่แหละความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกทีดูไปอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ฉลาดมันก็เลิกยึดไปเองแหละวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะอาทิตย์นี้หลวงพ่อเทศเยอะแยะไปหมดเลยนะเมื่อวานตอนเย็นก็เทศไปชั่วโมงเห็นเด็กตาแป๋วๆสงสารสู้ๆนะอดทนไปเชิญ